วัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้แจ็คมาชวนทำมินิทาร์ตเลมอนค่ะคลิปนี้จะเป็นการสอนทั้งการทำตัวทาร์ตแล้วก็ครีมเลมอนนะคะปริมาณและอัตราส่วนผสมกดดูตามที่ลูกศรชี้เลยค่ะและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเริ่มจากการทำตัวทาร์ตก่อนค่ะโดยนำเนยสดมาใส่ในภาชนะค่ะแล้วก็ตีเนยให้อ่อนตัวค่ะเนยที่ใช้จะเป็นเนยเย็นนะคะแล้วก็ไม่แข็งเกินไปค่ะจากนั้นให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากันค่ะตีจนกระทั่งเนยมีสีอ่อนลงค่ะจากนั้นให้เราใส่ไข่แดง1 ฟองค่ะตามด้วยกลิ่นวานิลาและเกลือค่ะเสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะพอคนเข้ากันดีแล้วต่อไปก็ให้เราใส่แป้งค่ะใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะจากนั้นก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมจนกระทั่งแป้งมีลักษณะเป็นแป้งร่วนค่ะพอได้แบบนี้แล้วก็ให้เราทำการนวดแป้งค่ะใช้มือนวดแป้งนะคะจนกระทั่งแป้งจับตัวเป็นก้อนค่ะแล้วก็ไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะจากนั้นก็นำแป้งออกมาวางบนพลาสติกแรปค่ะเราก็ใช้พลาสติกปิดไว้นะคะกดแป้งให้มีลักษณะแบนค่ะเสร็จแล้วเราจะนำไปแช่ตู้เย็นอย่างน้อย1 ชั่วโมงค่ะหลังจากที่แช่1 ชั่วโมงแล้วนะคะเราก็จะนำแป้งออกมาค่ะเราก็ตัดแบ่งออกเป็น8 ชิ้นค่ะจากนั้นนำแป้งแต่ละก้อนนะคะมาปั้นให้เป็นก้อนกลมค่ะแล้วก็นำไปกรุลงในถ้วยทาร์ตค่ะวิธีทำก็กรุลงไปตามรูปถ้วยทาร์ตนะคะใช้นิ้วกดลงไปแบบนี้ค่ะพยายามอย่าให้หนาเกินไปนะคะสูตรนี้จะทำได้ประมาณ10 ถ้วยค่ะแต่ว่าวันนี้จะทำแค่8 ถ้วยนะคะสามารถใช้ถ้วยทาร์ตช่วยกดลงไปได้นะคะพอได้รูปทรงที่ดีแล้วเราก็จะตัดส่วนเกินค่ะส่วนเกินที่ล้นออกมาจากขอบถ้วยนะคะใช้มีดตัดออกไปแบบนี้ได้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะทำไม่ยากนะคะจากนั้นค่ะก็ให้เราใช้ส้อมนะคะจิ้มลงไปในทาร์ตค่ะแบบนี้นะคะทำไปจนครบทุกถ้วยค่ะจากนั้นให้พักไว้ในตู้เย็น10 นาทีนะคะก่อนนำเข้าอบพอครบ10 นาทีแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะด้วยอุณหภูมิ170 องศานะคะใช้เวลา20 นาทีค่ะพอครบ20 นาทีแล้วนะคะก็นำทาร์ตออกมาจากเตาอบค่ะแล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะหลังจากพักไว้จนเย็นแล้วนะคะเราก็จะนำทาร์ตออกจากพิมพ์ค่ะคว่ำลงแล้วก็ตบที่ก้นเบาๆ2-3 ครั้งค่ะเขาก็จะหลุดออกมาแล้วนะคะจากนั้นก็พักทาร์ตไว้ก่อนค่ะต่อไปเราไปทำครีมเลมอนค่ะเริ่มจากการแช่เจลาตินกับน้ำเย็นไว้ก่อนนะคะจากนั้นค่ะให้เราทำการแยกไข่แดงและไข่ขาวโดยเราจะใช้เป็นไข่แดงจำนวน3 ฟองค่ะจะใช้เป็นไข่เบอร์2นะคะจากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไปในไข่แดงค่ะตามด้วยเกลือค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะต่อไปก็ให้ขูดผิวเลมอนใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะเพื่อเพิ่มความหอมจากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะตามด้วยน้ำเลมอนค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะพอคนเข้ากันดีนะคะก็ให้นำไปตั้งไฟค่ะ ใส่
ส่เนยลงไปค่ะใช้เป็นเนยสดจืดนะคะจากนั้นก็เปิดไฟอ่อนค่ะแล้วก็คนส่วนผสมค่ะคนไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งเนยละลายจนหมดค่ะพอเนยละลายหมดแล้วก็ให้เราคนต่อเรื่อยๆนะคะจนส่วนผสมเข้ากันดีค่ะและก่อนที่ส่วนผสมจะเดือดนะคะก็ให้เราปิดไฟค่ะแล้วก็ยกลงจากเตานะคะใส่เจลาตินที่เราผสมน้ำเย็นไว้ลงไปค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะคนเรื่อยๆจนส่วนผสมเข้ากันดีนะคะเราก็จะมีความข้นค่ะจากนั้นนำไปเทใส่ภาชนะที่สะดวกในการเทใส่ถ้วยทาร์ตนะคะหรือใครจะใช้ช้อนตักก็ได้ค่ะจากนั้นก็นำไปใส่ถ้วยทาร์ตได้เลยค่ะใส่จนเต็มถ้วยนะคะจนครบทุกถ้วยค่ะหลังจากเทใส่ถ้วยทาร์ตจนครบหมดแล้วนะคะเราจะนำไปแช่เย็นค่ะโดยจะแช่เย็นไว้อย่างน้อย3 ชั่วโมงนะคะหรือใครจะแช่ข้ามคืนเลยก็ได้ค่ะหลังจากที่แช่ไว้ประมาณ3 ชั่วโมงแล้วนะคะเราก็จะนำออกมาจากตู้เย็นค่ะแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะตัวทาร์ตจะมีความกรุบกรอบนะคะแล้วก็ตัวครีมเลมอนจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานค่ะรสเปรี้ยวจะนำนะคะเวลารับประทานให้เรานำไปแช่ตู้เย็นแล้วก็นำออกมาทานรับรองอร่อยชื่นใจมากๆเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ